สวัสดีครับมาแล้วนะครับผมสำหรับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับรอบก่อนรองชนะเลิศครับนัดที่2ครับแมนซิตี้ครับจะเปิดบ้านครับต้อนรับการมาเยือนของทางหงแดงลิเวอร์พูลครับหลังจากที่นัดแรกครับแมนซิตี้บุกไปแพ้ลิเวอร์พูลมา0-3ครับนัดนี้ครับจะได้กลับมาเล่นในบ้านครับก็เดี๋ยวเรามาดูความพร้อมล่าสุดกันเลยดีกว่าครับว่าทั้ง2ทีมครับพร้อมแค่ไหนครับสำหรับในการดวลศึกในคืนนี้นะฮะ เริ่มกันที่ฝั่งเจ้าบ้านครับเป๊ป กัวร์ดิโอลาครับของแมนซิตี้ครับก็ออกมาเปิดเผยว่านัดนี้ครับจะได้ทางจอห์นสโตนครับกองหลังครับตัวหลักของทีมกลับมาครับลงสนามให้เจอกับลิเวอร์พูลนะครับผมส่วนนักเตะคนอื่นๆครับที่ได้พักในเกมของกับแมนยูครับก็จะมีกูเนเกโรครับทางเควินเดอบรอยน์ครับก็น่าจะฟิตมากขึ้นครับก็คือหลังจากที่ลงไปเล่นช่วงท้ายเกมในนัดเจอกับแมนยูก็เห็นว่าทุกคนฟิตค่อนข้างเต็มที่นะฮะก็นัดนี้ครับพร้อมที่จะลงช่วยทางแมนซิตี้บู๊กับลิเวอร์พูลแน่นอนนะครับผมมาดูกันที่ฝั่งลิเวอร์พูลกันบ้างดีกว่าครับผมเจอร์เกนคล็อปครับก็ได้ออกมาบอกกับสื่อนะครับว่าทางนักเตะที่บาดเจ็บอยู่นะตอนนี้ครับก็จะมีทางเอมเร่ชานครับทางอดัมลาลาน่าครับโจเอลมาติกครับแล้วก็โจโกเมครับที่ยังเจ็บอยู่ครับแต่ว่าอีกคนหนึ่งที่ลงสนามไม่ได้แน่นอนครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันครับคนนี้โดนโทษแบนอยู่นะครับผมส่วนนักเตะตัวหลักครับไม่ว่าจะเป็นโมเมดซาร่าแอนดูโรเบอร์สันครับแล้วก็อัลเบโตโมเรโนครับที่ได้พักในเกมกับเอเวอร์ตันนะครับผมนัดนี้มีโอกาสที่จะได้ลงสนามแน่นอนครับเพราะว่าก็ถ้าดูจากข่าวครับก็เห็นทั้งโมเมดซาร่าก็กลับมาซ้อมแล้วครับก็คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บแน่นอนนะครับผมน่าจะพร้อมที่จะซัดกับแมนซิตี้นะครับในนัดนี้นั่นก็หมายความว่านัดนี้ครับเราจะได้เห็นการลุกอย่างเต็มรูปแบบของทางแมนซิตี้แน่นอนครับเพราะว่าตัวจริงที่ได้พาครับจะลงกันสนามกันเต็มที่ครับไม่ว่าจะเป็นเควินเดอบรอยน์ครับกูนเกโรครับลีรอยซาเน่ครับแล้วก็ไลฮิมสเตอร์ลิงครับน่าจะบุกใส่ลิเวอร์พูลไม่ยั้งแน่นอนครับส่วนทางฝั่งหงแดงครับทางเบอร์กิวันไดครับก็ออกมาบอกว่าตอนนี้นักเตะทุกคนของลิเวอร์พูลครับพร้อมที่จะลงสนามในการเจอกับแมนซิตี้นัดนี้แน่นอนครับถึงแม้ว่าไปเยือนก็ไม่กลัวนะครับผมก็คืนนี้ครับมันแน่ๆฮะมาดูกันที่ภาพรวมของเกมนี้กันดีกว่าครับผมก็หลังจากที่สถานการณ์ในนัดแรกครับหงแดงลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านถล่มแมนซิตี้ไป 3-0 ครับทำให้นัดนี้ครับคือความกดดันมันก็จะโยนกลับมาอยู่ที่ทางแมนซิตี้ครับเพราะว่าต้องยิงคืนให้ได้3ลูกแล้วก็ห้ามเสียประตูด้วยครับเพราะว่าถ้าเสียประตูให้ลิเวอร์พูลไปก่อนครับต้องยิงอย่างน้อย5ลูกครับยิงชนะ 4-1 ก็ไม่พอครับเพราะว่าจะแพ้อเวโกครับทำให้นัดนี้ครับแมนซิตี้ครับต้องบุกตั้งแต่วินาทีแรกที่เขี่ยบอลเลยด้วยซ้ำครับเพราะว่าต้องยิงประตูมาให้ได้เร็วที่สุดครับถ้ายังหวังจะเข้ารอบนะครับผมนัดนี้ครับแมนซิตี้ครับเต็มสูบแน่นอนครับกูเนเกโรครับลีรอยซาเน่ครับไลฮิมสเตอร์ลิงครับเควินเดอบรอยน์นะครับผมดาวิดซิลวาครับรวมทั้งเฟร์นันดินโญ่ครับซึ่งเพิ่งออกมากระตุ้นเพื่อนร่วมทีมว่าให้โชว์ฟอร์มกันแบบให้เต็มที่ครับเพราะว่านัดนี้มันนัดสุดท้ายแล้วนะครับผมถ้าเล่นแล้วก็แพ้ไปมันก็คือมึงก็ตกรอบครับทำอะไรไม่ได้ครับผมก็นัดนี้ครับเต็มสูบแน่นอนครับสำหรับเจ้าบ้านครับแมนซิตี้ฮะส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลครับก็เกมนี้ค่อนข้างจะยืดหยุ่นมากกว่าแมนซิตี้นะครับผมแต่ว่าก็ต้องยอมรับครับว่านัดนี้ต้องรับมือกับทางแมนซิตี้แน่นอนครับที่จะบุกมาโหมกระหน่ำมาเต็มที่ครับก็ถ้านัดนี้ครับลิเวอร์พูลเล่นตั้งรับครับมีโอกาสที่จะโดนแน่นอนครับแต่เชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปไม่น่าจะเล่นตั้งรับในอีติฮัดสเตเดียมแน่นอนครับเพราะว่าเกมลุกเป็นจุดเด่นนะครับของทางลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้นะครับผมก็นักเตะ3กองหน้าครับทั้งซาร่าครับเฟอร์มิโน่ครับซาเน่ครับก็พร้อมนะครับผมก็คิดว่าน่าจะใช้วิธีการที่จะสวนกลับมากกว่านะครับผมส่วนเกมรับครับก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นห่วงอะไรครับเพราะว่าตัวหลักๆก็ไม่ได้เจ็บอะไรครับทั้งเวอร์กิลฟันไดครับแล้วก็ดิยันล็อบเลนครับก็น่าจะใช้แผนในการเพรสซิ่งจากนักเตะคนอื่นๆทั้งกองหน้าแล้วก็กองกลางของลิเวอร์พูลครับในการไล่กดดันของนักเตะแมนซิตี้ก่อนที่จะมาถึงกองหลังของลิเวอร์พูลนะครับผมก็คิดว่านัดนี้แผนที่ลิเวอร์พูลจะมาจัดการกับแมนซิตี้ก็น่าจะเป็นการดันเกมเพรสซิ่งเกมไล่บอลเร็วครับของนักเตะลิเวอร์พูลที่มีใจสู้ค่อนข้างมากครับเพื่อที่จะไล่บอลให้แมนซิตี้เนี่ย
ครองบอลให้ได้น้อยที่สุดครับหรือต่อบอลกันไม่ได้ถนัดมากมายครับแล้วก็ใช้เกมสวนกลับที่ตัวเองเก่งอยู่แล้วครับในด้านเกมลุกของฤดูกาลนี้ของลิเวอร์พูลครับในการที่จะบุกสวนกลับไปยิงทางแมนซิตี้ครับเพราะว่าถ้ายิงได้แค่ประตูเดียวครับต้องบอกว่าแทบจะปิดประตูแพ้สำหรับลิเวอร์พูลเลยครับแล้วก็มันเป็นการยากมากครับที่จะกลับมาได้ของแมนซิตี้นะครับผมสำหรับมุมมองส่วนตัวในนัดนี้ครับผมมองว่าแมนซิตี้มีโอกาสที่จะเปิดบ้านชนะลิเวอร์พูลครับแต่ว่าคิดว่าไม่น่าจะเพียงพอที่จะทำให้เข้ารอบครับเพราะว่าลิเวอร์พูลก็รู้ตัวดีอยู่แล้วครับถึงแม้ว่าแมนซิตี้จะบุกมาเยอะนะครับผมแต่ว่าก็ต้องระวังตัวครับเพราะว่าหลังก็อาจจะลอยครับแล้วก็โดนลิเวอร์พูลสวนกลับไปได้ครับคิดว่านัดนี้แมนซิตี้ครับน่าจะชนะลิเวอร์พูลไปได้1-0ครับหรือไม่ก็ 2-1 เนี่ยครับคิดว่าไม่น่ายิงขาดจนเข้ารอบครับเพราะว่าลิเวอร์พูลก็รู้ตัวดีครับว่าแมนซิตี้บุกแน่นอนครับแล้วก็ถ้าแมนซิตี้พลาดก็มันจะเป็นโอกาสของลิเวอร์พูลเหมือนกันนะครับผมส่วนเพื่อนๆคิดว่าผลสกอร์นัดนี้จะออกมาเป็นยังไงก็ทายเล่นๆกันได้นะครับผมก็เดี๋ยวคู่นี้ครับจะเตะกัน 1:45 นะครับในเช้าวันพุธที่11 เมษายนนะครับผมก็ตามลุ้นตามเชียร์กันได้นะครับว่าใครจะเป็นคนผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศครับของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับจะเป็นแมนซิตี้ครับหรือเป็นหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับผมก็ตามลุ้นกันได้ครับและเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ